ตอนนี้นะคะมีร้านโคช็อปค่ะไหวนะครับรอบนะคะร้านโคช็อปนะคะไหวนะครับรอบกันค่ะร้านสมาร์ทเฟรนนะคะปลุกเย็นรอบแล้วก็นะครับรอบด้วยร้านแซมแอนด์ปานะคะปลุกเย็นรอบนะครับรอบค่ะแล้วก็ร่วมทุนนะคะ 1,400 บาทค่ะทุกคนนะคะเดี๋ยวเราไปดูร่วมบุญ2 สตางค์ค่ะร้านเย็นๆ2ต้องถึง82นะคะร้านตามนะคะสยาม
ดินเล่นใช่มาเดินเล่นเหมือนกันเดี๋ยวนี้ก็เห็นไม่พูดđồ mà sợ lấy nó chốtขอดูร้านนี้ก็อะไรไปเที่ยวอะไรกันอ่ะitu di bawah itu ini buat ngantor bisa
ไปล้างจานก่อน mà liền thâu ra mai thâu không phải thôi à đương vừng Walk and not see it. Show this. Ito si Ami na Vinek. Ay, ang ganda nung yellow, no? 1398. Mine Ami V. 1398. Nhiều quá, mua đâu sẽ mua đâu.มันเสร็จแล้วนะเนี่ยขึ้นตรงเนี้ยข้างล่างเสร็จแล้วนะยังไม่ขึ้นเข้า ที่ตนเองพร้อมกับชี้แจงด้วยว่า ไม่ว่าจะเป็นคดีหมูเถื่อนทั้งสองคดี หรือคดีสวมสิทธิ์ตีนไก่ ล่าสุดเป็นคดีสวมสิทธิ์ตีนไก่เขาบอกล้วนเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไปนะโอ้ยแม่ไม่ยาก
เท้าเอสยินเอลเอ็ม เองบึ้นหรือพี่เทียงกัน กูกับมือไงกูไงได้เลยไม่ได้จะอะไร เขาเทียงกัน หัวหน้าพนักงานสอบสวนพันตำรวจตรีนัทพงศ์จอทหรือ